เอาไปฝังนะเดี๋ยวทับตามหาอีกทีนะฝังตรงนี้เลยนะตัวที่สองนี่สิงโตน้องทับดูมีไดโนเสาร์อยู่4 ตัว wow. เห็นไหมไดโนเสาร์มีอยู่4 ตัวเดี๋ยวเรามาเล่นเกมตามหาไดโนเสาร์กันไหมเดี๋ยวแม่จะเอาไดโนเสาร์ไปฝังนะไม่เดี๋ยวทับเดินตามหานะโอเคไหมครับโอเคไหมโอเคงั้นเดี๋ยวแม่จะเอาไดโนเสาร์ไปฝังเลยนะครับ4 ตัวลองทับหาด้วยนะหาให้เจอนะตัวแรกแม่จะเอาไปฝังนะเดี๋ยวทับตามหาอีกทีนะฝังตรงนี้แล้วกันครับอย่าเพิ่งแอบดูนะตัวที่1ตัวที่2ฝังตรงนี้เลยนะตัวที่2อย่าเพิ่งแอบมาดูตัวที่3ถ้าต้องตามหาให้ครบด้วยนะมาตัวที่4ครับอาวุธตอนนี้แม่ฝังไดโนเสาร์ไป4 ตัวแล้วน้องทับลุยหากันไปหาเจอไหมนะไปหากันเร็วไปขุดหาครับเฮ้ยอยู่ไหนนะหาสิไดโนเสาร์อยู่ไหนนะเฮ้ยจะหาเจอไหมนะตอนนี้ก็เลยเดินเรียบริมทะเลหาไดโนเสาร์แล้วครับขุดเจอไหมตรงนี้มีไหมนะเฮ้ยอะไรวะแป๊บเสียงไม่ได้ยินเสียงที่แถวนี้แน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหมใช่สาวขุดเอาดิขุดช่วยขุดสิเจอแล้วตัวที่1มามีรักษาไว้ให้ตัวที่2ให้อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยหาเจอไหมนะตรงไหนมีเสียงเสานะตรงนี้มีเสียงเสาเปล่านะครับตรงนี้มีเสียงเสาเปล่าตรงนี้หรือเปล่าดูสิเจอตัวที่2แล้วไหนดูตัวที่3สิไปตรงไหนดีนะเจอไหมนะอยู่ในทะเลหรือเปล่าเสียงเสาอยู่ไหนเสียงเสาอยู่แถวนี้แม่ได้ยินขุดนั่นแหละว่าอยู่ในหลุมนี้จริงเปล่าอยู่แถวนี้มีไหมเจอไหมไม่ได้ยินอยู่ในหลุมนี้เจอหรือยังช่วยแล้วครับจะเจอไหมนะถ้าเอาไม้ไปเขี่ยโดนขามันหรือเปล่าน่ะแม่เห็นแวบๆเย้ใช่ไหมใช่ขาเสาไหมขุดขึ้นมาได้แล้วตัวที่3เย้ไหนแม่ขอดูหน่อยโอ้โหน้องแพรขุดไดโนเสาร์ตัวที่3ขึ้นมาได้แล้วครับอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ไหนนะหากันแมคโครไปช่วยขุดแล้วจะเจอไหมนะเฮ้ยติดอะไรอ่ะใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่าว้าวครบ4 ตัวแล้วครับดูนี่คือไดโนเสาร์ทั้ง4 ตัวที่น้องครับหาจนเจอเย้ตอนนี้น้องครับก็หาไดโนเสาร์ได้ครบหมดแล้วนะคะได้4 ตัวตอนนี้เขาเล่นแมคโครต่อแล้วดูสิวันนี้แม่ตัวน้องครับก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหาไดโนเสาร์ตอนจนเจอตอนนี้ของเพื่อนเต็มไปหมดเลยครับมีตัวอะไรบ้างเนี่ยมีตัวอะไรเนี่ยกวางโอ้โหสิงโตก็มีนะครับนี่สิงโตไหนถ้ามีตัวอะไรอีกหมีขาวนั่นมันลิงคิงคองเปล่า
ลืม ลิงก็มีดู ลิงกินกังว้ายหานะกินกัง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 